นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในทางการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่องวันดีวิทยาครับผม EP ที่9นะครับผมก็หลังจาก EP ก่อนเนาะได้ไปร่วมงานกันเนาะหรือมันก็2คนประกาศกันแล้วว่าฉันเป็นคู่กันนะในงานแบบว่าที่เขาแบบว่าเป็นงานของโรงพยาบาลเนาะแล้ว2คนก็ใส่ชุดเหมือนกับคุณชายเจ้าชาย2คนมานะครับผมมาเต้นรำอยู่ในงานนะก็เป็นการประกาศชัดเจนว่าเหมือนกับแบบให้ทุกคนรู้ว่านี่เป็นแฟนของคุณหมอวันดีจริงๆนะฮะแต่ทีนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อตกลงความรักมันจะเกิดขึ้นได้หรือยัง2คนรู้สึกต่อกันจริงๆหรือยังมันเป็นความรักจริงๆหรือยังมันเป็นความรักที่พร้อมจะเป็นแฟนกันแล้วหรือมันเป็นแค่เรื่องของ contract หรือสัญญาอยู่ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อใน EP ที่9นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง CMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับวันดีวิทยาครับผม EP ที่9ครับไปเลยมันวนมาอีกแล้วเหรอวะมันครบรอบโรงพยาบาลพี่ว่าจะชวนดีไปด้วยกันนะงานเต้นรำแบบเนี้ยผมก็ต้องมีคนพิเศษไปด้วยสิครับตกลงพี่จะไปไหมงานครบรอบโรงพยาบาลที่ว่านี่มีเรื่องอยากจะคุยกับแต้มแค่2 ต่อ 2อ่ะหมอไปที่งานก่อนเลยนะพอดีว่าเรามีธุระต้องไปทำก่อนนิดหน่อยแฟนมาปองของดีเขาคงไม่มาแล้วคืนนี้ได้คู่กับพี่นะให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงนะครับเจ้าชายด้วยความยินดีครับไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ซ้อมกันสวยมากมุมนี้ไงพอได้ปะก็พอใช้ได้นะให้สัก9 คะแนนแล้วกันหมอแล้วอีกคะแนนนึงเราหายไปไหนอ่ะก็ขอหักไว้หน่อยดิโทษฐานเดมให้ลุ้นกันอ๋อพอดีแต้มมันมีเรื่องนิดหน่อยอะแต่จริงๆก็ไม่นิดหรอกเรื่องใหญ่เลยแหละขอบคุณนะคะท่านอธิการบดีคุมตัวตามผมมายักษ์เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่าถึงหอแล้วพี่อยากส่งแต้มแค่นี้ก็พอแต่แต้มโอเคแล้วใช่ไหมอ่ะพี่อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้นะพี่ต้องไปงานเต้นรำกับพี่หมอไม่ใช่หรอก็ใช่อ่ะ
ตั้งแต่เดินกลับมาเนี่ย รู้ไหมว่ามองมือถือไปกี่ครั้งแล้ว อ่านไม่ตอบแบบนั้น พี่หมอเป็นห่วงแย่พี่ยักษ์พี่ชอบพี่หมอใช่ไหม ยังไง มัน พี่ยักษ์สรุปพี่ยักษ์ยังไง มันดูออกชัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ยไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้เล่าไม่เอานะพี่ยักษ์อย่าทำเป็นพวกรู้ใจตัวเองตอนสายเลย ขนาดพวกพระเอกซีรีส์เดี๋ยวนี้เขายังฉลาดกล้ายอมรับความรู้สึกตัวเองกันหมดแล้วนะ จริง ก็เจ๋ง ไปเถอะ อยู่ก็เป็นพระเอกซีรีส์นะ อยู่ต้องรู้ตัวเลยนะ ไปทำตามหัวใจพี่เถอะไม่ต้องห่วงแต้ม ขอบคุณนะแต้ม รีบไปได้เล่า อันล็อกเลย ไปให้ทันนะพี่ยักษ์ แต้มก็ต้องยอมปล่อยด้วย ก็คือฉากนี้ฉากเดียวคือตัวของยักษ์ก็คืออันล็อกกับแต้มแล้วก็คือ ย่าบอกว่าการเต้นรำมันเป็นเรื่องของจังหวะและความไว้ใจ การผลัดกันนำและผลัดกันตาม เป็นการสอดประสานของคนสองคน มันถึงจะลงตัวสวยงาม ถ้าเราอยู่ช่วงเวลาดีๆไว้แบบนี้ได้อะก็คงจะดีเนาะ และผลโหวตนะคะคู่เต้นรำที่ฮอตที่สุดในค่ำคืนนี้ ได้แก่ คุณหมอวันดี และคุณยายาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะตอนนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณหมออภิชาตินะคะมอบรางวัลเลยค่ะ ปรบมือสิคะปรบมือค่ะ สมมงมากค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ Baby ฉันรับประกันเลย Baby ได้ลองแล้วจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม และหลังจากนั้น เราก็มาอยู่กับหมอตรงนี้ไง ขอบคุณนะ ที่มาจนได้อะ แต่ทำดีแบบนี้ ขอรางวัลด้วยนะคืนนี้ ตลอดเลยนะคนเนี้ย ขอโทษนะคะ พอดีทางผู้บริหารของโรงพยาบาลนะคะอยากถ่ายรูปกับคุณยอยักษ์นะคะไม่ทราบสะดวกไหมคะ เออก็ได้ครับ ไปด้วยกันปะ เมียวอ่ะ อยากไปเหอะผู้บริหารคงอยากได้รูปลักษณ์ไปลงเพจอะในฐานะที่เป็นเมนสปอนเซอร์เลยนะ มารอที่นี่แหละ ก็ได้ งั้นไปก่อนนะ เชิญค่ะ จะเจอใครไหม ข้างนอกนี่อากาศดีกว่าข้างในเยอะเลยอะดิ หมอเต๋อไม่ยอมแพ้จริง พร้อมแล้วมองกล้องทางนี้นะครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ1รูปนะครับ1 2 3ครับ อีก1รูปนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณวิวีครับ อันนี้คือหมดแค่นี้แล้วใช่ไหมครับ รบกวนอีกนิดนึงนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนิดนึงค่ะเด็ดเลยอีกสักหนึ่งค่ะคุณวิ่งผมพูด
อันนี้ถ้าแบบโอ้โหนักมวยนะนักมวยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูก็ตกใจนึกว่าจะจูบ พี่ชอบดีนะ ฉันชอบใครคุก เรากลั เข่า บมาเริ่มต้นกันใหม่ดิ ดีว่าเราคุยกันจบแล้วนะพี่ พอแค่นี้เหรอวะ ตอนนี้ดีสวยมาก พี่เต๋อพี่เต๋ออย่าพี่เต๋ออย่า โโ พี่ขอโทษ พี่แค่อยากทำให้ดีรู้ไง ว่าพี่รู้สึกกับดียังไงจริงๆอะ โอ้ พี่เต๋ออย่า โ พี่เต๋อ ยอยัก พี่เต๋อ ษ์โดนบิดสักทีนึ ยั ง กษ์อย่ายุ่งกับแฟนกู แน่ใจเหรอวะนี่มันแฟนกันดีหมอดี เป็นแฟนได้ยินชัดยังนี่กันมาเลิกเล่นละครนั่นละพี่ยอมแล้วไง ดียอมรับเถอะว่าตลอด8 ปีที่ผ่านมา เรามีความสุขแค่ไหนเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ดีต้องพูดแล้วแหละ หมอ กลับมาเถอะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วดี หมอ ดีผมลูกยาวไปถึงเชียงใหม่ เฮ้ย ดีกับยักษ์ เราเป็นแฟนปลอมๆกันพี่ ใช่ เรื่องมันเริ่มต้นแบบนั้น พี่เต๋อรู้ปะว่ายักษ์เขาเป็นกรีนแฟลกให้ดีมากแค่ไหนอะตลอดเวลาที่ดีอยู่กับยักษ์ ดีไม่เคยต้องพยายามถามตัวเองเลยนะเว้ยว่าดีพอหรือยัง แต่ยักษ์ต่างหากที่ทำให้ดีรู้ว่าดีมีค่ามากแค่ไหนอะตอนนี้ยักษ์คือความสบายใจของดีนะพี่ ดีโคตรไม่เข้าใจตัวเองเลยวะว่าดีจะเสียเวลาพี่มาตั้ง8 ปีอะในเมื่อตอนเนี้ยดีโคตรชอบเวลาที่ตัวเองอยู่กับยักษ์เลยอะขอบคุณนะยักษ์ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราอะ เต็มใจอยู่แล้วอ่ะกลับกันเถอะ แค่มีวันดีๆที่ฉันมีเธอ ดีมันดีที่มีเธอ แค่สองเรามีกันเท่านั้นก็พอแล้วดีที่ฉันมีเธอมัน เต๋อเธอแพ้เรื่องรักเป็นหนึ่งแล้ว เธอต้องเอาชนะเรื่องทุนแล้วแหละ ขอเพียงเธอคนนี้คือดีเหลือเกิน Cheers Cheers เย้ เพลงของอิน วันนี้นี่มัน ก็พ สุดยอดจริงๆเลยเนาะ จริง1 วันพันเหตุการณ์สุดๆไปเลยอ่ะ แล้วหมอไม่โกรธเราที่เราต่อยหน้าไอ้หมอเต๋ออีกแล้วใช่ปะ ไม่โกรธดิ จะบ้าเหรอ แล้วนี่ยักษ์เจ็บมือเพื่อนที่ไปต่อยเขาอ่ะ ขอดูหน่อยดิ จะไปเจ็บได้ไงแค่นี้เอง เราเป็นนักมวยนะเว้ย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ โดนหมอเต๋อจูบปะเนี่ย ยัง แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะ ไอ้หมอ หล่อเล่นน่ะ ไม่เชื่อ ไหนดูหน่อย ยักษ์ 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 ก็บอกว่ายังไม่ได้จูบจริงๆไงยักษ์ น่ารักอ่ะ ยัง ไหนขอพิสูจน์หน่อยสิ อย่ามาทำเนียนดิฮะ ออกไปเลย เนียนอะไร ก็ขอรางวัลไง โ
วันนี้เราอุตส่าห์ตามไปช่วยหมอที่งานเต้นรำนะเว้ย ขอจุ๊บ10 วิ จุ๊บ10 วิ นะ ก็ได้แต่แค่2 วิพอนะ เอา2 วิว่ะอะ ไม่ ขอ10 วิ เราทำขนาดนี้แล้วนะเว้ยหมอ แถมยังช่วยหมอจากไอ้นั่นอีกอ่ะนะ ต้องต่อรองบอกว่าถ้าจุบใครคนหนึ่งเกิน5 วิเราจะชอบคนนั้นขึ้นมาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งชอบกันที่มีนาฬิกานับถอยหลัง พอใจยังนะไอ้กระต่ายยักษ์ กระต่ายอะ ไม่ ใครมาเวลานี้ อะไรมาส่งอ่ะหมอ น่าจะของเก่าอ่ะ กูรู้ข่าวแล้ว ที่มึง2 คนชนะ นี่คือของขวัญจากกู คอลเลกชันใหม่ของกูที่ออกแบบในธีมเทพนิยาย เหมือนชุดเจ้าชายพวกมึงไงแฮปฟันนะเว้ย แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมารีวิวในเพจร้านชุดนอนไม่ได้นอนกูด้วยนะ เปิดปะ ชุดเทพนิยาย เลือกอะไรเอ่ย ชุดอะไรของหมอเก้าโมเชี่ย นางเงือกเหรอ หมอ คืนนี้เราปล่อยน้องเงือกกลับทะเลไปก่อนดีกว่าเนาะ บ๊ายบายนะน้องเงือก ไอ้เก่านะไอ้เก่า คิดชุดแปลกขึ้นทุกวันเลย หมอ เราพูดจริงๆนะ พูดจริงเรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องที่เราบอกหมอว่า เป็นแฟนกัน เรารักหมอ เรามาเป็นแฟนกันจริงๆไหม ยักษ์อะแต่มันข้ามขั้นไปเปล่าตั้งแต่เรารู้จักกันมานะ ยักษ์ไม่เคยจีบเราเลยนะ พอรู้จักกันปุ๊บ ก็กินกันปั๊บทะเล ก็กินกันปะ ก็ดู มันอาจจะเริ่มต้นด้วยเซ็กก็จริงอะแต่ว่าตอนนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะเว้ย เราจริงจังนะหมอ เอางี้ ต่อจากนี้เราจะเดินหน้าจีบหมอจริงจัง อืม จะไม่มีอะไรกับหมอก็ได้ จนกว่าเรา2 คนจะเป็นแฟนกันจริง จริงจังขนาดนั้นเลย แล้วจะอดใจไหวอะครับ คุณนักมวย ๆ ก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับหมอไง คนอย่างเราทำได้อยู่แล้วเว้ย หลังจากนี้ก็ตั้งตัวดีๆแล้วกันนะครับ พอถึงสิ้นปีครบกำหนดเวลา4 เดือนเมื่อไหร่ เราจะมาขอคำตอบจากหมออีกครั้ง ตกลงไหม มีเวลาให้หมอเล่นตัวด้วยเป็นฉันเป็นแฟนไปแล้วเนี่ยเพราะจริงๆหมอว่าชอบไง ถูกปะ
ยักษ์ทำอะไรอ่ะหอมจัง อีก3 นาทีพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หมอไปล้างหน้าแปรงฟันเลยปะ อืมอย่าแปลงแรงอีกนะ เดี๋ยวเลือดออกอีก โอ้โห เดี๋ยวก่อนหมอ ทำไมอ่ะ นี่ครับเชิญนั่งเลยครับคุณหมอ สุภาพไปปะเนี่ยฮะ กันนิดนึงไง มา กินกัน กินแล้วนะ มันจะไม่เป็นตัวเองไป หม ปะ อ เป็นแฟนหมอนี่ ต้องทำอะไรบ้างอะพวก to do list เนี้ย จริงจังเวล่ะ อืม เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ ก็แค่ ต้องมีดอกไม้ให้เราทุกวันวันละดอก เยอะอีกแหละ หมอ นี่ไม่ใช่ได้วันละดอกอะลูก นี่ได้ดอกใหญ่วันละ1,000 กว่าบาทเนี่ยลูกห่างกันจากไหน ต้อง ก่อน หาเวลาว่างไปเที่ยวสนุกๆด้วยกันด้วย ไปเที่ยวกัน เราจองไว้หมดแล้ว หมอไฟไหม้ หมอไฟไหม้ นี่มันมีปลาอยู่จริงปะเนี่ยไม่เห็นได้เลยเลยอะ ก็รอหน่อยดิ แล้วก็ต้องไปพบไอ้เก๋าเก๋าตามนัดทุกครั้งใครมาแล้ว สวัสดีครับ เชิญค่ะ เป็นไงหมอ น่ากินปะร้านนี้เราเห็นคนให้ดาวเพียบเลยนะ เป็นไง อร่อยปะ ก็อร่อยนะ ลมออก ยักษ์ เราว่า เยอะไปละยักษ์ลูก ยักษ์ คือ ไม่หมดว่ะอะฉันต้องการคนปกติ เราให้ ยักษ์ พอเหอะ คือยักษ์ฟังเรานะ ยักษ์ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นได้ไหม เรารู้นะที่ยักษ์ทำแบบเนี้ยเพราะยักษ์อยากเหมือนพี่เต๋อในสมัยก่อนใช่ปะมันไม่จำเป็นเลยเว้ย ถ้าเราจะรักยักษ์อะเราก็จะรักที่ยักษ์เป็นตัวของตัวเอง เป็นยักษ์ที่ทำให้เรามีความสุขได้ในทุกวันน่ะแค่นั้นน่ะ ก็น่ารักที่สุดในโลกเรารู้เปล่า มาร์เกอร์เลย เสียตังค์เยอะเลย พี่ครับ เดี๋ยวเช็คบิลเลยนะครับ ยักษ์โกรธเราเหรอ ที่เราพูดตรงๆอ่ะ เปล่า แค่จะไปทำในสิ่งที่เป็นตัวเองไง พาไปกินบะหมี่ข้างทางฉันว่า หอม น่ากินมากเลยอะหมอ แหล่งโปรตีนชั้นดี ดูนี่นะหมอ ก่อนกินมันต้องเอาขาออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแทงคอ ลองปะ
ไม่เอาอะ พ่อจ๋าไม่จ๋าอร่อย ต้องแบบนี้ดิ ค่อยเป็นยอยักษ์ที่เราชอบ เมื่อกี้ว่าไงนะ ยอยักษ์ที่เราชอบเหรอไหนเราพูดใหม่ดิ ใครบอก ไม่ได้จะพูดว่าชอบซะหน่อย เราหมายถึง ค่อยเป็นยอยักษ์ที่เราช่วยติวหนังสือให้ต่างหาก โอ้โห ใช่เหรอ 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 พูดมากอะกินเข้าไปเลย ต้มแซ่บต้มแซ่บน้ำ ทำไมคนที่สดใสมากๆอย่างยักษ์ถึงต้องฝันร้าย แล้วเห็นภาพหลอนด้วยวะ ไอเก๋าตกลงยักษ์เป็นอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยไอ้ดีมันบอกไม่ได้ เราเป็นหมอนะเว้ย ห้ามเปิดเผยข้อมูลคนไข้ให้คนอื่นรู้ แต่กูไม่ใช่คนอื่นไง กูเป็นเพื่อนมึงนะ เป็นเพื่อนก็ไม่ได้ เอ้า ความลับ ไงขวัญ พี่เต๋อ คืนวันงานขวัญหายไปไหนอ่ะพี่เดินตามหาก็หาไม่เจอ ขวัญแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ขวัญทำอยู่มันเสียเวลาชีวิตอะค่ะ โอ้ยแรง ขวัญเลยก มา ลับก่อน แรงมาก เป็นคำตอบที่แรงมาก ขวัญพี่ขอโทษนะ ไม่จำเป็นเลยค่ะพี่เต๋อ พี่เต๋อทำแบบเนี้ยดีซะอีก มันทำให้ขวัญตัดสินใจอะไรได้ชัดขึ้นเยอะเลย ขวัญรอนานไหม อุ๊ย ไม่เลยค่ะ ไปหาหมอคนใหม่ ขวัญไปก่อนนะคะ เชิญครับ อันนี้ก็คือบทลงโทษของคนที่มันโลเล นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่เรียกว่าซ้อมแล้วเหรอ ทำไมถึงไม่ตั้งใจกันอ่ะ ซ้อม ก็มาสาย คุยอะไรกันอยู่ครับชาวค่ายเผด็จศึกเพิ่งมาこんにちはようやくさんยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะคะเนี่ย นี่ใหม่แฟนผมครับ สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้คุณมาที่นี่ทำไมซาสกิ ตอนที่เราจบกัน รอบที่แล้ว คุณแพ้ผมอะผมจำได้ แต่ไม่ต้องย้ำบ่อยๆก็ได้ เดี๋ยวผมจะเก็บอารมณ์ไม่หยุดย่อยากสันถ้าจะขายมาเซ็งค่ะผมขอท้าชกกับคุณใหม่ เพราะผมรู้ คนที่มาต่อยกับผมคราวที่แล้ว มันไม่ใช่ยอยักษ์สันที่ผมรู้จัก ฮะ นี่มันกล้ามาหยาบกันถึงพินเลยเหรอ ก็ใช่ไงเป็นหมอบอกไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นดิ แต่เราสองคนก็ขึ้นง่ายเหมือนกันนะ เป็นแฟนกันก็ไงนิสัยจะเหมือนกัน อันนะ
ยังเว้ย ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อยอ่ะ อะไรหมอยังจีบไม่ติดอีกเหรอหมอจีบขนาดนี้แล้วนะ ไม่ติดอีกเหรอเพราะแบบนี้ไงคนสมัยนี้ถึงมีแค่เอฟกับวันไหนอ่ะ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าแค่นี้ก็ยอมแพ้แล้วอ่ะ ใครยอมแพ้ ไม่มีเว้ยแต่ถ้าไม่อยากให้ยอมแพ้อะหมอก็รีบใจอ่อนสิครับนะครับพี่หมอ โอ้ยอ่อนมากอะ แบบนี้มันเสียเวลาความสุขหมด แล้วตอนนี้ไม่มีความสุขเหรอ มันก็มีแต่ใจอ่อนหน่อยไม่ได้หรอนะหมอนะนะนี่ใจอ่อนหน่อยได้ไหมนะแบบนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะหมอนะ อ่อนมากอะ ไม่ ก็หน่อยได้ไหม หยุด ใจอ่อนเลยขึ้นก่อนเลย พูดเลย ก็บอกว่าไม่ไง มึงคิดว่ามึงเป็นอดีตแชมป์โลก แล้วมึงจะเบี้ยวหนี่เฮียก็ได้เลยเหรอวะ เฮ้ยพี่ใจเย็นนะพี่ ช่วงนี้ผมช็อตจริงๆ ขอเวลาผมหน่อยนะพี่ เวลามึงเหลืออีกไม่เยอะนะ แต่ลุงเอ้ยไปเดินนี่ท่าไหนเนี่ย ให้โดนลูกหลงเด็กตีกันได้ มานี่มา อ๋อมาโกหก เธอทำ โด แผล น ให้ ลูกหลงเด็กตีกัน มองอะไรอะพี่เอกเปล่าพี่ก็แค่มองว่าค่ายเรามันก็เริ่มเก่าแล้วนะก็แง่ดิพี่ ก็สร้างมันตั้งแต่ตอนที่พ่อพี่ยังเป็นแชมป์โลก สมัยที่แม่พี่ยังอยู่อยู่เลยอะนั่นดิอย่างนี้พี่ต้องหาเงินสักก้อนมาปรับปรุงค่ายแล้วนะ จัดไปครับ เสร็จแล้ว เชื่อว่า ถ้าแม่พี่ยังอยู่ แม่เขาจะภูมิใจในตัวพี่ไหมนะ ภูมิใจดิพี่ เชอยังภูมิใจในตัวพี่เลยนะ เด็กเปียกแฟนนี่ฉีดยาเก่งนะเนี่ย ไม่เปียกนะโว้ยจบไหมเนี่ย ไม่เจ็บแล้ว ดีมาหน่อยดี นี่เขาซ้อมกันดุนะครับเชอก็ใกล้จะขึ้นชกแล้วไงพี่ เนี่ยเชื่อปะถึงจะเป็นแมตช์เล็กๆนะ แต่ว่าคนดูก็ทักมาที่เพจหลังบ้านของค่ายอะว่าขอเขามาดูกันเพียบเลย
ก็ดีเลยดิ งั้นเราเปิดขายบัตรเลยได้ปะจะได้เป็นการหารายได้เข้าค่ายด้วยไง ก็อยากไงพี่แต่ว่าพี่เอมันไม่ยอมมันบอกว่า ไม่ได้ตกลงกับซาสกิไว้ เชอร์บอกว่าจะไปเคลียร์ให้ นางก็ไม่ยอมนู่นนี่นั่นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ น่าเสียดายอ่ะ เงินต้องเยอะ พี่กะจะให้ทำสตรีมมิ่งถ่ายทอดสดด้วยซ้ำแมตช์ล้างตาแบบเนี้ย รับรองว่าคนดูเยอะแน่นอนเลย ก็จริงนะพี่ งั้นเดี๋ยวเชิญต้องเด็ดขายพี่เอหน่อยแหละ เดี๋ยวเชิญเคลียร์เอง ทำถึงมากครับ ท่านผู้จัดการค่าย ย้ำมา1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ดีย้ำมา4 บัตร1 2 โอ้ยยอยักษ์ โอ้ พ่อไปแต่งงานใหม่ พ่อไม่ได้มานานมากเลยนะ เพิ่งรู้ว่าที่ค่ายเนี่ยทาสีเหลืองๆแบบนี้ ก็มันจะได้ดูวัยรุ่นขึ้นไงพ่อ แต่มันก็ดูแปลกดีนะ จ้ะพี่สีเหลืองแบบนี้ก็ดูสดใสดีเหมือนกัน เป็นสีวันเกิดของแม่นะครับ น้ำเย็นมาแล้วจ้ะครับเพลงนี้ครับนานิพา ขอบใจจ้ะ ขอบใจนะ แล้วนี่พ่อกับนานี่พาเข้ากรุงเทพกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ ก็ตั้งใจมาหาเองนี่แหละ ได้ข่าวว่าจะชกแก้มือกันใหม่ไม่ใช่ ก็เลยแวะมาให้กำลังใจนะ ขอบคุณครับ นี่ได้ข่าวว่าเองต้องทำน้ำหนักเพิ่มไม่ใช่ นิดหน่อยครับพ่อ พ่อดูเทสทิ้งชกคราวที่แล้วแล้วแหละทำไมไปยืนนี่เขาต่อยอย่างนั้นไว้ลูกชาย มันไม่สบายนะพ่อ แล้วนี่ตกลงพ่อไม่มีธุระอะไรแล้วใช่ไหมครับ จะได้ซ้อมต่อ พี่เอ พยักไปเตรียมตัวต่องั้นก็ ผมส่งแค่นี้นะพ่อสวัสดีครับ เย้ ยักษ์ไปดิ ปัญหาครอบครัว ผมไปซ้อมต่อนะพ่อ พี่เรากลับกันเถอะ เดี๋ยวถึงการจะมืดค่ ไป ไม่รอยักษ์ก่อนนะยักษ์ผิดเองอะยักษ์มาไม่ทันนะแม่ขอโทษครับแม่ให้อยู่กับยักษ์ก่อนได้ไหมอะ ลูกแม่เก่งจะตายทำได้อยู่แล้วแหละ แม่ก็อวยเกิน โอ๊ยแม่ยักษ์คันหลังอะเกาหลังให้หน่อย ได้ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ครับซ้ายหน่อยนะ
น่าจะปัญหาเรื่องแม่แหละถึงจะกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่ทำให้เป็นแบบอุปสรรคในการต่อยมวย เหมือนเราไม่ได้ไปอยู่ในจุด 1 2 3 เก๋าสรุปอาการของยักษ์ไม่น่าเป็นห่วงใช่ป่าวะ ตอนนี้ก็ยังนะแนวโน้มจะดีขึ้นด้วยซ้ำแต่ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นให้แรงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นห่วงหรอกแต่กูว่าฝากสังเกตด้วยนะเว้ยเข้าใจเปล่าหมอเด็กกินช้าเราปะไม่นะ ไอหมอเอาคืนมาเลย ไม่เอามาเพื่อนนี่อะอยากได้ก็ต้องขอดีๆก่อนดิ ขอดีๆแล้ว บางคุณว่าน้องยอยักษ์ขอเกงช้างนักมวยคืนหน่อยได้ไหมครับแบบเนี้ยโอ้โหพูดก่อนเลยเร็วนะ พี่หมอวันดีครับ น้องยอยักษ์ขอกางเกงช้างนักมวยของน้องยอยักษ์คืนได้ไหมครับ ต้องทำตัวน่ารักแบบนี้สิครับชอบจังเลยนะเกงช้างตัวเนี้ยเห็นใส่อยู่ตัวเดียวเลย ซื้อให้ใหม่เหรอปะ ต้องซื้อที่ ไม่เอาอะ JMTV Shop เท่านั้น ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นนี่หมอดูดินะ เป็นไง เหมือนปะก็ เวลาเราชอบอะไรแล้ว ก็ไม่เห็นต้องมองหาอะไรใหม่นะปะ ถ้าจะซื้อใหม่เพิ่มก็ไปซื้อสต็อกเพิ่มที่ JMTV Shop ได้นะ ยักษ์ขอให้กดหน่อยได้ปะไม่ต้องมาอ้อนเลยนะไอหมายักษ์หมอ รู้ปะว่านักกีฬาระดับโลกบางคนเนี่ย เขาต้องมีเซ็กก่อนลงแข่งนะ ร่างกายจะได้ไม่เครียด สมองจะได้ปลอดโปร่ง แล้วรู้ปะว่าที่บางคนเขาแพ้เนี่ย เพราะว่าร่างกายมันไม่ฟิตไง โอ้โห ตึงเกิน ก็ตอนนี้อยากได้กำลังใจนี่นั่นก็ได้ยอยักษ์หมออนุมัติแค่นี้ครับ ก็ได้ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะพรุ่งนี้จะต้องแข่งกับไอ้ซาสกิแล้วอ่ะ อยากทำได้อยู่แล้ว ก็คงงั้นอ่ะ ถ้าพรุ่งนี้หมอไปเชียร์เรา จะไปดีไหมนะ ไปเธอพรุ่งนี้เราต่อยเพื่อหมอเลยนะ อยู่ดีๆเป็นคนปากหวานขนาดนี้แต่เมื่อไหร่นะ ก็พูดจริงนี่ หมอคือความสบายใจของเราอ่ะ
ถ้ามีหมออยู่ด้วย อะไรเราก็ไม่กลัวหรอก อ่ะรอดูว่าจะไม่กลัวจริงหรือเปล่า แต่เรื่องนักกีฬาระดับโลก ยอยักษ์อยากลองไปนอนที่พื้นไหมครับ โอเคครับ อย่างนี้ดีแล้วครับ อีกสักครู่นะครับ นัดชกล้างตาระหว่างยอยักษ์เผด็จศึกกับซาซากิ นักมวยชาวญี่ปุ่นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับตื่นได้นไหมครับ สวัสดีครับใส่เต็มครับบอกเลยแมตช์นี้ ทีมทุกคนพิมพ์มาหน่อยได้ไหมว่าเชียร์ใครถ้าเกิดว่าเชียร์ยอยักษ์เนี่ยให้พิมพ์ 99 มาแต่ถ้าพิมพ์ซาซากิเนี่ยให้พิมพ์ 567824 มานะครับ พี่หมอ ทุกคนก็พิมพ์99ปะง่ายกว่าเยอะ มาทันจริงๆด้วยนะพี่ พอดีพี่อยากให้แต้มจองที่ไว้ให้พี่หมออ่ะ เพราะว่าเชอน่าจะยุ่ง อ๋อ ขอบคุณนะครับแต้ม ยินดีค่ะ นั่งเลยไหมพี่ สวัสดี และตอนนี้นะครับแมตช์ล้างตากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างยอยักษ์เผด็จศึกกับซาซากิคิงจูเนียร์นะครับ จริงๆนะถ้ามันดูคอมเมอร์เชียลหน่อยนะ มันขายเป็นพาณิชย์หน่อยนะ มันต้องแบบ ตั้งสติดี ขายบัตร ๆยิ่งทำได้เว้ย โอเคไอ้น้อง ไป เอาไว้ยักษ์เว้ยที่ผมยังจำได้เลยนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเจ้ายอยักษ์เผด็จศึกเนี่ยโดนน็อกไปตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร แต้มอีกนานไหมกว่าจะเริ่มอ่ะ อีกสักพักอะพี่ อ๋อ ทั้งสองคนเคยขึ้นเวทีต่อยมวยมาแล้วทั้งคู่ เดี๋ยวเจอกัน ในเทนไฟท์เทน โอ้โหเอาแล้วครับ มาแล้วเอ้ยตายแล้ว ดูฟอร์มแล้วเนี่ย ตอนนี้ซาซากิเนี่ยเหมือนกับจะแบบมาแรงมาโอ้โห อย่าโซ่ กลัวใจว่าจะเป็นแบบเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ย เอาแล้วยังไงอะทีนี้เอาไงยอยักษ์โอ้โหเอ้ยชื่อยอยักษ์สิก็ต้องพระเดชสักหน่อยนะครับ ชุดดำนี่มาตลอดเลยนะ หลังๆ พี่ เนี่ย อยากเป็นอะไรอะพี่หมอ มาทีจังนะ เฮ้ยยักษ์นี่ไปยักษ์นี่ตีดิพี่ โอ้โหล้มอีกแล้วประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ แบบครั้งที่แล้วไม่เอานะครับ ยักษ์เราอยู่นี่ยักษ์ห้ามแพ้เขานะ
ซะดีแม่มาจริงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยซาสกิโดนเข้าไปนะครับนัดนี้ยังไงอะ อุ้ย โอ้โหใส่เข้าไปเต็มแรงนะครับเอากับโอ้ยมุบเลยนิ่งเลยกรรมการนับแล้วกรรมการนับแล้ว อย่าบอกนะอย่าบอกนะและผู้ชนะนะครับยอยักษ์ประเด็นศึกชนะน็อกไปโอ้โหแม่คนละฟอร์มกับครั้งที่แล้วเลย ที่มีอยู่มันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอนี่แค่มีเธอก็ทำให้ทุกผ่านทุกอย่างไปได้ เฮ้ยซาสกิเชอเป็นคนชวนพี่ใหม่กับซาสกิมาเองอะ ขอพวกเราร่วมวงด้วยอีกสัก2 คนนะคะ ยอยักษ์สังวันนี้ยอยักษ์สันเจ๋งมากありがとうございますสู้อย่างเต็มที่ผมดีใจมากๆที่ได้ชกกับยอยักษ์สันถึงแพ้ก็ไม่เสียดายเลย Presto Experience Besto Experience จูก็เจ๋งมากๆ ตอนอยู่บนสังเวียนเนี่ยไอ้ก็แทบแย่เหมือนกันโอ้ยสันยอยักษ์สันผมมีเรื่องอยากจะรบกวนนิดหน่อยอะไรเหรอครับผมขอสมัครเป็นนักมวยในค่ายเผด็จศึกด้วยได้ไหมครับจริงๆนะครับผมตามไปดูค่ายมวยหลายที่แต่ผมไม่เคยเห็นค่ายที่เหมือนกับครอบครัวเหมือนที่นี่เลย ถ้าเป็นฉันเป็นเจ้าของค่ายที่มีคนนักต่อยมวยหล่อขนาดนี้นะ3 คนนะฉันรวยนะพูดเลยเอาดิงั้นก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันซาสกิจริงเหรอครับありがとうございますยินดีครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนักมวยค่ายนี้ก็คือสมรสเท่าเทียมมาก
นี่ใช่คุณหมอวันดีหรือเปล่าครับ โรเพลย์ พอดีว่าคุณทำนี่ตกไว้นะครับ ผมเก็บได้เลยเอามาคืน ก็เห็นอยู่อะว่าไปเอามาจากที่แขวน อย่าช็อตฟิวดิ เร็ว ตามน้ำหน่อย โอ้จริงด้วยครับเนี่ย ไปเก็บมาจากที่ไหนได้ครับเนี่ย เอาคืนมาเลย ก็คุณทำตกไว้ที่กลางใจผมไงครับ ดีนะเนี่ย ที่ตอนแรกอยากไม่จีบเราแบบเนี้ย งั้นจำหน้าผมไว้ดีๆนะครับ เพราะอีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมจะเป็นแฟนคุณ น่ารักทั้งของ น่ารักทั้งคนเลยนะครับเนี่ย เดียวได้อีกอะเอาให้สุดเลยดิ งั้น โอ้นี่ คุณหมอจะเป็นลมเหรอครับ โอ้โหหายใจติดขัดด้วย ถ้าอย่างนั้นผมว่าผมคงต้องขอจูบ ผมหมายถึงว่า คงจะต้องขอทำ CPR ให้ซะหน่อยนะครับ ยักษ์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  CPR เลยจะตายแล้วขอ CPR ด้วยด่วนฮะ โอ้ย จะแหกกฎอีกแล้วนะยักษ์ นิดนึงเอง วันนี้เราอุตส่าห์ชกชนะมานะ ขอรางวัลหน่อยดิ รางวัลแทนคนเก่ง ไม่ได้ดิ กฎก็ต้องเป็นกฎปะ งั้นถ้าแบบนี้อะแบบนี้เนี่ยไม่ผิดกฎใช่ปะพี่หมอ ตายละ ยักษ์ ไปต่อกันดีกว่า ไหนใครบอกว่ากฎต้องเป็นกฎไง คนชนะไม่อยากได้รางวัลหรอก อันนี้มีการเป็นเซ็กส์ครั้งแรกที่จูบปากกันนะ มันก็จะไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆ เพราะว่าครั้งนี้มันน่าจะเติมเต็มไปด้วยความรักมากยิ่งขึ้น
น้องต้องตกลงแก้วแล้วล่ะจบ บ้านเรากำลังจะถูกยึดมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ กฎของบ้านเราเนี่ยเวลามีเรื่องเนี่ยมันต้องเคลียร์ด้วยกำปั้น ถามจริงๆเลยนะ มึงยังเห็นกูเป็นน้องอยู่หรือเปล่าวะ หมอกอดเราหน่อยดี ถ้าเขารักกันมากพอนะ เขาจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่ กอดหมอโคตรอุ่นเลยอะรู้ตัวปะ โอ้ EP นี้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ ดีมากแน่นๆโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าเนาะจริงๆ EP นี้คือเราว่าตัวละครคือเป็นการบอกแล้วว่าตัวละครสองคนตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะแต่มันยังไม่ใช่เป็น officially หรอกที่แบบว่าจะประกาศว่าฉันเป็นแฟนกันเพราะมันเหลืออีก1 เดือนเนาะมันยังไม่ถึงวันนั้นเนาะแต่โดยทางพฤตินัยแล้วกันโดยทางปฏิบัติแล้วกัน2 คนก็คือเป็นการประกาศว่าเป็นแฟนกันแล้วจุดไหนที่บอกเป็นการประกาศว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงๆมันก็มีความสัมพันธ์ที่มันดูแน่นกันอยู่แล้วแหละแต่แค่มันจะมีจุดเมื่อกี้ตรงเลยตอนสุดท้ายเลยตอนที่หมอวันดียอมจูบนะครับผมตัวของยอยักษ์คือจริงๆเขาจูบกันมาหลายครั้งแล้วแต่จริงๆแล้วมันจะมีความรู้สึกคือแบบคนบางคนนะครับเขาจะไม่ยอมจูบกับใครเลยก็ตามที่ไม่ใช่แฟนเขาหรือคนที่เขารู้สึกดีด้วยหรือรักด้วยแต่มันจะมีหลายๆคนที่ยอมจูบนะครับผมแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าการจูบเป็นเรื่องปกติเป็นเซ็กส์รูปแบบนึงเขาจะไม่ได้ห่วงการจูบมากไม่จำเป็นต้องแบบรู้สึกว่าจูบนี้มันต้องเก็บไว้สำหรับคนที่รักเท่านั้นแต่บางคนเขาก็จะมีฟีลเหมือนกับแบบมันไม่อินน่ะเขาจะจูบได้ก็ต่อเมื่อเขารักคนคนหนึ่งเท่านั้นแต่จะบอกว่าเวลาเราสัมผัสปากกันหรือมีการจูบกันนะครับผมมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้รู้สึกว่าอารมณ์ของการอยากจะมีอะไรกันมันพลุ่งพล่านขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะจูบกันนะครับมันเป็นจุดกระตุ้นอารมณ์จุดหนึ่งแต่ทีเนี้ยการที่สำหรับคนที่เขาถือเรื่องนี้ว่าจะจูบหรือไม่จูบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยการที่เขายอมจูบกับใครสักคนหนึ่งเป็นการที่เขากำลังบอกว่าเขายอมจะปล่อยไหลกับความรู้สึกตรงนั้นไปเต็มที่แล้วนะฮะงั้นแปลว่าจริงๆแล้วตัววันดีตอนเนี้ยแต่เดิมการมีเซ็กส์ของเขาทั้งคู่เนี่ยมันไม่คือมันจะเป็นการจูบคอจูบนู่นจูบนี่ถูกปะไม่ได้จูบปากก่อนที่จะมีเซ็กส์กันอาจจะมีการจูบปากในจังหวะโมเมนต์อื่นแต่ไม่ใช่เป็นการจูบปากในจังหวะที่กำลังจะมีเซ็กส์กันงั้นครั้งนี้เขากำลังจะยอมมีเซ็กส์ด้วยหรือยอมมีอะไรด้วยพร้อมๆกับจูบปากงั้นการที่มันมีเซ็กส์ครั้งเนี่ยมันจะไม่ใช่การมีเซ็กส์เหมือนครั้งก่อนอาจจะเหมือนเป็น friend with benefit one night only ก็คือเหมือนกับว่ามีการแบบว่าเป็นเรื่องของเซ็กส์เพียวๆแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาได้ใส่ความรู้สึกลงไปแล้วเขารู้สึกใส่ความเชื่อมั่นกับคนตรงหน้าลงไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะรักคนตรงนี้แล้วเขาเลยยอมที่จะเบรกกฎของเขานั่นคือการที่จูบได้กับคนที่เขารักเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยยอมที่จะจูบพอจูบปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการแสดงท่าทางของหมอวันดีว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าการมีเซ็กส์ครั้งนี้มันเป็นเรื่องของการมีเซ็กส์แค่สนุกละแต่มันเป็นการมีเซ็กส์กับคนรักแล้วการที่เขาเน้นเรื่องตอนจูบในจังหวะที่นอนโซฟาครั้งแรกแล้วมีการหมอวันดีอยู่ข้างบนแล้วเขาจูบก่อนนะฮะแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นจังหวะถึงการที่ตัวละครมันได้คิดว่าโอเคกับคนนี้แหละคือใช่ละคนนี้แหละที่ฉันยอมยกจูบของฉันให้อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปในจังหวะโมเมนต์อื่นต่อไปในการที่จะมีเซ็กส์กันนะฮะซึ่งเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่เป็นการเคลียร์เลยว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตัวละครรู้สึกแม้ตัวละครจะพูดอะไรก็ตามแต่ในความรู้สึกตอนเนี้ยเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดแล้วในตอนนี้ของหมอวันดีแล้วทำไมหมอวันดีถึงจูบตอนนี้ล่ะทำไมถึงไม่จูบมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรอรู้สึกว่ามันใช่แหละแต่ความรู้สึกคือมันมีจังหวะหนึ่งตอนที่เขาจูบลงมาแล้วเขาเอาบัตรพนักงานของตัวเองมาบังปากอะเนาะมันอาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่ทำให้ตัวหมอวันดีคิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเชื่อมั่นกับตัวเองแล้วว่าจริงๆคนตรงหน้าคนนี้แหละคือคนที่เราควรจะยกจูบให้มาทำให้ตัวเขารู้สึกคอนเฟิร์มกับตัวเองว่าโอเคฉันว่ามันใช่แล้วแหละเขาเลยลุกขึ้นมาแล้วก็มาจูบต่อนะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้คือจุดที่รู้สึกว่าหมอวันดีได้อันล็อกความสัมพันธ์ตัวเองเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ในรูปแบบของแฟนกันเรียบร้อยแล้วแหละแต่ไม่รู้ EP น่าจะเป็นยังไงนะมันต้องรอ1 เดือนก่อนหรือเปล่าถึงจะประกาศว่าเราเป็นแฟนกันแบบ officially เนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องบาลีแล้วกันหมายความว่ามันต้องรอถึงจังหวะที่เหมาะสมก่อนเราถึงจะพูดคำนั้นออกมาเหมือนคนว่าไม่ยอมพูดคำว่ารักสักทีจนกว่าจะถึงเวลาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆที่มันเยอะอย่างของการตั้งขึ้นมาของแต่ละคู่ขึ้นมาเองนะฮะแต่เรื่องของการปฏิบัติหรือการทำความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วมันเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นคนเป็นแฟนกันแล้วมันก็คือแน่นอนแล้วกันตอนนี้ความสัมพันธ์มัน EP นี้มันเน้นว่าตอนนี้ตัวละครมันได้ตัดสินใจแล้วเป็นแฟนกันจริงๆมันเน้นตั้งแต่เปิด EP แล้วนะเปิด EP มาด้วยงานเต้นรำเนาะมาทำให้เห็นว่าตัวละครของยอยักษ์เนี่ยเป็นคนคิดได้ก่อนว่าฉันน่ะไม่ได้ชอบแต้มแล้ว
แต้มรักไม่ได้คนที่ฉันชอบแต่ฉันชอบหมอวันดีการที่เขาอยู่กับคนที่เขาเคยชอบหรือคนที่เขาชอบอย่างแต้มรักอะแต่ถ้าสมมติคนเราชอบแต้มรักมากๆเราไม่ชอบวันดีเข้าใจปะเราจะให้เวลากับแต้มรักเต็มที่โดยเราไม่สนใจมือถือเลยเราเป็นห่วงเป็นใยเราจะไปส่งเขาถึงหอแต่การที่แต้มรักเห็นว่าตัวของยอยักษ์มองมือถือตลอดเวลามันหมายความว่าจริงๆแล้วใจเขาไม่ได้อยู่กับเราตอนนี้มันจะไม่ต่างกับหมอขวัญกับหมอเติบ EP ก่อนเลยที่หมอขวัญแบบมองชายตาหมอเต๋อไปแล้วหมอเต๋อก็คือไม่สนใจหมอขวัญเลยมัวแต่มองตัววันดีอยู่อย่างนั้นมันทำให้เห็นมันทำให้รู้ว่าคำตอบของในใจเขาคืออะไรว่าจริงๆแล้วเขาชอบหมอวันดีไม่ได้ชอบขวัญนะ EP นี้ขวัญก็เลยมีแฟนเป็นคนอื่นไปเลยเช่นกันมันก็เหมือนกันตรงที่ยอยักษ์รู้สึกว่าเขาทำแบบเนี้ยจนที่แต้มรักรู้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ชอบเราแล้วแหละไอ้ที่ก่อนนี้มันจะจูบกันมันเป็นแค่เรื่องเผลอใจเพราะนั่นน่ะเราว่าแต้มรักเป็นคนตัดความสัมพันธ์เร็วแล้วแต้มรักอาจจะไม่ต้องพูดหรอกว่าตัดหรือไม่ตัดจริงๆบทของแต้มรักเป็นบทที่ประหลาดที่บอกว่าเขาไม่ชอบกันตอนไหนถูกปะแต่โอเคอย่างน้อยๆ EP นี้แต้มรักรู้ตัวแล้วว่าเขาชอบพี่ยอยักษ์ต่อไปไม่ได้หรอกพี่ยอยักษ์เขามีคนที่เขารู้สึกดีอยู่แล้วด้วยเขาก็เลยตัดจบตรงนั้นเลยในความรู้สึกของเขานะแล้วก็รีบส่งเลยยอยักษ์ว่าพี่ไปหาหมอวันดีเถอะพอหนูดูออกนะว่าพี่ชอบวันดีสุดท้ายแล้วตัวของยอยักษ์ก็เลยโอเคไปหาวันดีแล้วก็รู้สึกมันเป็นการเฟิร์มในใจด้วยว่าขนาดแต้มรักไล่เขาออกมาเขายังไม่รู้สึกว่าต้องอยู่กับแต้มรักต่อเลยแสดงว่าจริงๆลึกๆเขาว่าชอบหมอวันดีเขาแบบเยอะแล้วแหละเขาเลยต้องวิ่งมาหาหมอวันดีแบบนั้นนะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยด้วยกลัวว่าหมอวันดีจะแบบอยู่กับใครจะมีหมอเต๋อมายุ่งยากอีกหรือเปล่าตอนที่ไปถ่ายรูปกับพวกสปอนเซอร์ถูกปะสุดท้ายก็คือมาถึงก็เดินต่อยหมอเต๋อเขาให้เพราะมายุ่งยากกับแฟนเขาจริงๆแล้วก็พูดด้วยคำเต็มปากว่านี่คือแฟนของเราพยายามจะเคลมว่านี่คือแฟนของเราแม้เจ้าตัวจะไม่ได้บอกว่านี่คือแฟนก็ตามแม้จะเป็นแฟนกันมาปลอมก็ตามจนหมอเต๋อก็ไม่เชื่อหรอกว่านี่มันเป็นแฟนกันมาปลอมไม่ใช่หรอชอบสิ่งที่วันดีพูดว่าก็ใช่เป็นแฟนกันมาปลอมมันเริ่มต้นแบบนั้นแต่ตอนเนี้ยคนที่ทำให้เราสบายใจที่สุดมันคือยอยักษ์คนที่ทำให้เป็นตัวเองที่สุดคือยอยักษ์คนที่ทำให้รู้สึกว่าเรามีค่าที่สุดคือยอยักษ์สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นคือตัวของวันดีอยู่กับพี่เต๋อแล้วเขารู้สึกตัวเองไม่มีค่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้มันคือการที่ตัววันดีรู้สึกตัวเองไม่มีค่าก่อนนะฮะรู้สึกว่าฉันมันแบบจืดเกินไปฉันมันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่มันมีคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นคนจืดนะเว้ยฉันไม่ใช่คนแซ่บนะเว้ยฉันไม่ใช่คนดีนะเว้ยฉันไม่ใช่คนที่ต้องวิ่งตามใครนะเว้ยมันมีคนสนใจฉันเหมือนกัน8 ปีที่ฉันเสียเวลาไปกับการวิ่งตามใครสักคนหนึ่งกับการที่จะมานั่งรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีคนที่รอรักเราอยู่มีคนที่รอทำดีกับเราอยู่มีคนที่พร้อมจะทุ่มเทเวลาให้กับเรามากกว่าที่เต๋อกำลังทำแม้เต๋อตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้วอยากจะทุ่มเทแล้วแต่มันไม่ใช่แล้วไงมันผิดช่วงเวลาไปแล้วเพราะตอนนี้ความรู้สึกของเรามันไปอยู่ที่คนคนหนึ่งที่ทำให้เราประทับใจครั้งแรกทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเขาอยู่ในข้างในใจครั้งแรกมีเขาอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเราที่ดีมากขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยเราจะติดกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นในครั้งแรกเสมอมันเหมือนรักแรกแบบนี้เนาะซึ่งมันเกิดขึ้นกับยอยักษ์ทำให้ตัววันดีรู้สึกว่าโอเคมันต้องเป็นยอยักษ์แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่คนอื่นแล้วเขาก็เลยพูดว่าโอเคแต่ตอนนี้มันคือความรักนะแล้วฉันปล่อยเขาไปไม่ได้ก็เลยจับมือกันแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วว่าตอนนี้ก็เคลียร์มากๆกับหมอเต๋อว่าหมอเต๋อเธอคงแพ้ในศึกนี้แล้วแหละแล้วหมอเต๋อจะกลับไปหาหมอขวัญมันก็สมควรแล้วว่าหมอขวัญก็ไม่เอาเขาแล้วเหมือนกันโอเคพอสุดท้ายพอมันก็เลยคอนเฟิร์มแต่ตอนอีฉากเปิดแล้วแหละว่าตัวละครมันรักกันแต่แค่มันยังเป็นแฟนกันไม่ได้ด้วยคอนดิชันของตัววันดีที่สร้างขึ้นมาเพราะว่าวันดีก็มองว่ามันเป็นแฟนกันเร็วไปหรือเปล่าวะมันต้องแบบมีขั้นตอนของการจีบก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมานั่นแหละก็เลยสุดท้ายก็เลยให้ยอยักษ์จีบก่อนนะพอยอยักษ์จีบก็จีบเกินเรื่องเกินราวไปอีกจีบแบบไม่ใช่เป็นตัวเองเรื่องมันจะบอกว่าเวลาเราทำอะไรที่มันไม่เป็นตัวเองครับกับคนที่เรารู้สึกเรารักกันไปแล้วในแบบที่เรารักในแบบของเขาพอเราทำอะไรที่เป็นตัวเองมันดูตลกมันดูฝืนมันดูไม่ธรรมชาติแต่จริงๆเนี่ยมันก็โอเคกับการที่ตัวละครรู้ไงว่านิสัยเดิมเขาเป็นยังไงก็เลยยอมที่จะโอเคเธอเลิกทำเถอะเราเป็นคนเหมือนเดิมทำคนปกติดีกว่ากินส้มตำเหมือนเดิมพี่แฮมพูดในมุมกลับกันว่าถ้านี่เป็นการจีบคนหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยเป็นเฟรนด์เบเนฟิตกันมาก่อนไม่เคยเป็นคู่นอนกันมาก่อนไม่เคยรู้จักนิสัยกันมาก่อนมันจะมีความรู้สึกคือแบบอันนี้ทำเกินไปหรือเปล่าเยอะไปเปล่าประหลาดไปหรือเปล่าเป็นตัวเองปะเนี่ยโปรโมชั่นไปหรือเปล่าแล้วทำให้คนเลิกกันโดยไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้เขาอาจจะไม่คนแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งโอเคมันจีบคนหนึ่งได้แหละแต่มันก็ต้องมีความเป็นตัวเองไว้เหมือนกันมันไม่ใช่จีบโหจนรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นความเป็นตัวเองเลยเพราะฉะนั้นการที่คุณกำลังคุยกับคนหนึ่งหรือจีบคนหนึ่งโดยที่คุณไม่ได้เป็นตัวของคุณเองเลยมันเหนื่อยทั้งคู่นะเหนื่อยทั้งคนรับแล้วก็เหนื่อยทั้งคนส่งฉะนั้นเรื่องพยายามจะบอกว่าเป็นตัวเองง่ายสุดแล้ว
แต่เป็นตัวเองให้มันในลุคที่มันดูดีหน่อยลุคที่มันใส่ใจเขาหน่อยลุคที่มันจะตั้งใจจะไปจีบเขาจริงๆหน่อยแค่นั้นแหละเพราะสุดท้ายโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวละครมันก็โอเคแล้วเรารักกันแล้วเราโอเคแล้วแต่แค่มันให้โอกาส2 เดือนรอคอยถึงวันนั้นเราจะไม่มีอะไรกันจนกว่าจะครบวันนั้นเป็นการพิสูจน์ตัวเองนะแต่สุดท้ายคนที่เบรก the rule หรือเบรกกฎข้อนี้ก็คือตัวของวันดีเองที่เลือกจะแบบว่าตอนแรกก็เหมือนคุมกฎอยู่เนาะแบบเธอมาซบอกฉันได้แต่อย่ามีเซ็กกับฉันนะนู่นนี่นั่นเลยสุดท้ายตอนจบก็คือไม่ได้ละต้องไหลตามความรู้สึกของตัวเองที่มันพุ่งพล่านไปแล้วนะฮะโอเคนี่ก็จบเรื่องความรักของทั้งคู่ไปเรามาดูเรื่องของอื่นบ้างก็คือเรื่องของครอบครัวEP นี้เปิดดราม่าขึ้นมาแล้วเรายังไม่รู้ว่าโรคของยอยักษ์คืออะไรนะครับผมที่เป็นไอคนที่ใส่ชุดดำๆชุดคลุมดำๆแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ในอีกแบบนั้นเป็น shadow work คือเหมือนเป็นร่างเงาของเขาที่อยู่ในจิตใจที่เป็นตัวตราบาปของเขาว่าวันนั้นน่ะที่เธอแข่งเพราะเธอมัวแต่โฟกัสเรื่องการแข่งจนเธอลืมกลับมาหาแม่แล้วเธอก็สุดท้ายเธอกลับมาดูใจแม่ไม่ทันและแม่เธอตายมันอาจจะเป็นตัวตราบาปในใจเขาก็ได้แล้วพอมันเห็นตัวเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเขาไม่อยากต่อยอีกแล้วเขาไม่กล้าจะไปต่อแล้วเพราะว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละมันทำให้รู้สึกว่าถ้าเขาต่อยออกไปแล้วเขาจะสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปถ้าเขาต่อยไปแล้วเขาจะพลาดเรื่องบางเรื่องไปมันทำให้เขาไม่สามารถจะออกหมัดได้แล้วไม่แน่ใจเป็นเพราะเหตุนี้เปล่านะพยายามจะเดาอยู่ว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้เพราะว่านึกเหตุอื่นออกไม่เจอนะครับผมคิดว่าเหตุที่มันเป็นปมในใจที่ทำให้เขามานั่งฝันอยู่ทุกๆคืนนั่นคือเรื่องของแม่ของเขาอยากเห็นเขาเป็นนักมวยแม่ของเขาอยากเห็นเขาเป็นแชมป์มันอาจจะเป็นวันแรกที่เขาได้แชมป์ก็ได้หรือวันแรกที่เขาต่อยมวยก็ได้แล้วอยากจะเอารางวัลนั้นมาโชว์แม่เขาแต่แม่เขาไม่อยู่รอเห็นรางวัลนั้นแล้วก็ได้คือเราไม่แน่ใจว่าเรื่องมันลึกเลเวลไหนนะแต่คิดว่าคงเป็นเกี่ยวกับคุณแม่เขาแน่นอนและไอ้ตัวที่เป็นตัวคุมดำๆมันไม่ใช่แม่เขาหรอกแต่มันคือตัวเขาเองหรือเปล่าที่เป็นร่างที่กำลังจะตอกย้ำว่าแกไม่ควรต่อยมวยว่ะเพราะการต่อยมวยของแกมันทำให้แกพลาดโอกาสสำคัญการต่อยมวยของแกมันทำให้แกสูญเสียคนหนึ่งไปเราว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าตรงเนี้ยพอที่คิดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าพอถึงวันดียกไฟขึ้นมาแล้วบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เรามาเชียร์เธอนะนี่ไงคนรักเธอแล้วเขาเห็นกำลังใจที่ดีมันเหมือนเลยแบบเฮ้ยเขาต่อยชนะได้นะเว้ยโดยเขาไม่สูญเสียคนรักเขาไปเพราะคนรักเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาถึงได้เห็นคนรักเขาอยู่ตรงนี้เขาถึงรู้สึกว่าไม่ฉันจะงั้นเขาไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วเพราะคนที่เขารักมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วอันนี้หรือเปล่าคือสิ่งที่ทำให้ตัวละครรู้สึกว่าโอเคฉันไปต่อได้ฉันเลยต่อยต่อแล้วก็ชนะซาซากินะคะในครั้งนี้นั้นไม่รู้แหละว่าปมตัวนี้คืออะไรแต่คนที่รู้คือหมอปะเก๋าเพราะเขาคงจะเล่าความจริงให้หมอปะเก๋าแต่แค่หมอวันดียังไม่รู้ว่าตกลงแล้วโรคที่ยอยักษ์เป็นมันคืออะไรหมอปะเก๋าที่รู้แต่คิดว่า EP หน้าแหละคือคำตอบน่าจะเป็นการคลายเรื่องของครอบครัวเพราะว่าพ่อน่าจะทิ้งไปมีแฟนใหม่ถูกป่ะครับผมแล้วก็ทิ้งซึ่งพี่ชายคนโตไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆนะครับพี่โอเยก็คือไม่โอเคเลยที่พ่อเหมือนทิ้งไปอาจจะทิ้งแม่ไปก็ได้ในช่วงจังหวะที่เป็นจังหวะสุดท้ายของแม่ที่แม่เขาป่วยอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็ทิ้งไปแต่งงานใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นทำให้แม่เขาป่วยและตายมันจะเป็นปมที่มัน cross กันไป cross กันมาหมายความว่ามันเกี่ยวเนื่องกันว่าเขาโทษคุณพ่อแทนที่ทำให้แม่เขาตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคุณพ่อเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นสาเหตุของการที่แม่เขาตายก็ได้เพราะฉะนั้น EP หน้าคือการที่ตัวละครทั้งครอบครัวมาเคลียร์กันเพราะปมที่มันเกิดจากพ่อแล้วก็ลูกๆ2 คนมันน่าจะเป็นปมสำคัญมากๆทำให้อยู่ในใจทั้งโอเยะแล้วก็อยู่ในใจของทั้งตัวของยอยักษ์ในใจโอเยะคืออะไรเราจะเห็นว่า EP เนี่ยพยายามจะเชียร์มากๆเลยให้ขายบัตรให้คนมาต่อยกันตัวของเชอร์พยายามจะแบบว่ามันต้องไปจ่ายมันต้องหาเงินเข้าค่ายแต่พี่โอเยไม่ยอมส่วนหนึ่งคือพี่โอเยเขาอยากจะชนะพ่อเขาหรือเปล่าอยากจะแบบรู้สึกว่าเขาต้องดีกว่าพ่อเขางั้นอะไรที่มันทำเป็นเหมือนกับการขายบัตรขายเงินมันไม่ใช่มันต้องหาเงินผ่านการต่อยมวยเท่านั้นอันนี้หรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่มันปิดความคิดเขาไว้อยู่ว่าเขาไม่อยากจะหาเงินด้วยวิธีอื่นมันอาจจะเป็นตัวล็อกหรือเพดานบางอย่างของเขาในใจเขาก็ได้นะซึ่งถ้าเขาปลดล็อกกับพ่อเขาแล้วเขาอาจจะยอมก็ได้ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นพาณิชย์มากขึ้นหรือเป็นการต่อยมวยเพื่อหาเงินมากขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันได้เป็นปมในใจเขาแหละที่เกี่ยวกับคุณพ่อเขาทำให้เขารู้สึกว่าเลือกวิธีการแบบประหลาดเลือกวิธีการที่มันเดิมๆหรือเลือกวิธีการที่เขาเรียกว่าวิธีการยากหรืออาจจะต้องทำตัวเป็นเหมือนพ่อคนใหม่ของน้องชายเป็นคนที่เป็นผู้นำของครอบครัวฉันต้องหาเงินได้โดยไม่บอกว่าตัวเองเดือดร้อนแค่ไหนทั้งที่จริงๆน้องอาจจะคอยถ้าน้องรู้เรื่องนี้น้องอาจจะคอยช่วยซัพพอร์ตได้แต่ไม่กลัวน้องจะเสียศูนย์อยากให้น้องได้แชมป์โลกฉันต้องทำตัวเป็นพ่อที่คอยหาเงินซึ่งมันเป็นความคิดของคุณพ่อที่เหมือนกับแบบซัพพอร์ตลูกเต็มที่โดยที่ตัวเองไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็มาดูแลลูกมันเป็นแบบนั้นซึ่งจริงๆมันเป็นปัญหาที่มันดูแลค่าย
ค่ายเผด็จศึกที่ทุกคนต้องร่วมใจร่วมมือกันมันควรเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องมาแชร์กันไม่ใช่เขาแบกไว้คนเดียวแต่เขาพยายามจะทำตัวว่าเขาต้องแบกคนเดียวเพราะเขาเป็นผู้นำครอบครัวอันนี้อาจจะเกิดจากปมที่เกิดจากพ่อเขาเนี่ยแหละเนี่ยคือตรงนี้คือต้องคลายปมออกต้องมีการคุยพ่อลูกก่อนเขาจะได้รู้ตัวว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพื่ออะไรเลยหรือเขาต้องไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรเลยเพื่อตัวเองจะเป็นครอบครัวเขาเป็นตัวเขาเองได้ในแบบของเขาเราว่าอันนี้คือจุดหนึ่งเช่นการปมที่เกิดจากพ่อกับตัวของยักษ์เราว่าอันนี้ไม่เยอะเพราะว่ายอยักษ์ดูจะแค่เฟรนลี่กับพ่อมากกว่าดูจะคุยกับพ่อง่ายกว่านะมากกว่าตัวโอเยอย่างเงี้ยแต่ตัวยอยักษ์น่าจะเป็นปมของการที่พี่ชายไม่ยอมบอกอะไรเขาเลยแล้วปล่อยให้เขาทำทุกอย่างออกไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าพี่ชายของเขาทุกข์แค่ไหนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องต่อยกันใน EP หน้าหาบทพิสูจน์ว่าตกลงใครกันแน่หรือตกลงควรต้องฟังใครกันแน่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใน EP ต่อไปนะรวมถึงอาจจะเป็นปมจากพ่อเขานิดหน่อยที่อาจจะรู้สึกว่าทิ้งแม่ไปแล้วเขารู้สึกว่าเสียโอกาสในการได้เจอแม่เขาครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้ก็คงเคลียร์กันใน EP หน้าแล้วก็มีหมอวันดีอยู่ตรงนั้นด้วยในการช่วยให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะฮะก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงส่วนโอเยะมีเรื่องของการที่ติดหนี้นะครับผมไปกู้หนี้มาแล้วก็จะโดนกำลังตามล่าอยู่เราคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันคิดว่าเดี๋ยวตัวยอยักษ์รู้เรื่องยอยักษ์คงไปต่อยมวยให้ได้แชมป์โลกหรือหาเงินมาช่วยตรงนี้แหละจุนเจือตรงนี้นะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แต่คิดว่าปัญหาตรงนี้เดี๋ยวต้องมาร่วมกันแก้คงไม่ใช่โอเยะคนนี้จะแก้ได้เพราะหนี้มันงวดมาแล้วแล้วมันก็ตามหลอกหลอนมาแล้วตัวยอยักษ์จะโกรธก็ได้ว่าทำไมถึงแบบไม่ยืมผมหรือไปยืมคนทำไมถึงไปยืมคนนอกคนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้ทำให้ยอยักษ์โกรธนะฮะโอเคเรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยก็คือว่าจริงๆแล้วมวยมันเป็นธุรกิจได้นะครับผมอันนี้ผมแค่พูดเสริมในพีนี้แล้วกันว่าเราจะเห็นว่าดูเหมือนกับตัวละครมันต้องต่อยมวยเพื่อแลกเงินนะจริงๆแล้วว่าตัวของโอเยะค่อนข้างจะมีที่บอกเรามีเพดานเกินไปจริงๆหรือมีกำแพงบางอย่างที่ไม่กล้าก้าวข้ามไปจริงๆแล้วว่าคุณมีนักมวยหล่อขนาดนี้คุณมีซาสกิมาเพิ่มนะคุณมียอยักษ์คุณมีโอเยะนะ3 คนนักมวยหน้าตาดีอย่างเงี้ยเป็นฉันเป็นเจ้าของค่ายมวยฉันรวยไปแล้วบอกเลยตรงๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้มวยครับผมมันมีการหาเงิน2 รูปแบบหลักๆนะครับผมนั่นคือการที่คุณไปแข่งแล้วก็ล่าเงินรางวัลซึ่งเราว่าตรงนี้มันได้เยอะไหมมันอาจจะไม่ได้เยอะแล้วมันก็ได้น้อยแล้วมันก็เจ็บตัวอีกอันนึงคือทำมวยเป็นพาณิชย์หมายความว่าเหมือนที่ตัวของหมอวันดีพูดเราต่อยกันแล้วก็ไลฟ์ดูให้คนอื่นดูขายบัตรให้คนอื่นเข้ามาชกแล้วก็จะเห็นได้แบบหลายคนมากๆที่เห็นในเมืองไทยที่แบบว่าเขามีการเอามวยมาต่อยเป็นการต่อยจริงจังชิงแชมป์เลยกับการต่อยเพื่อเหมือนกับแบบนัดกระชับมิตรนะฮะอาจจะเป็นพี่บัวขาวนะครับผมมาต่อยกับแบบว่านักมวยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหล่อๆอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะขายในเวที่เหมือนกับขายพี่บัวขาวนะขายแบบแฟนๆพี่บัวขาวด้วยแล้วก็ขายในมุมของคนที่อยากจะดูนักมวยหน้าตาดีด้วยเราก็มาจับแมตช์กันแล้วก็เจอกันแล้วก็ขายบัตรโอ้โหขายดิบขายดีมากนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็อยากไปดูแมตช์แบบนี้แล้วก็นอกจากนั้นคือตัวของนักมวยเองก็ทำตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์หรือไอดอลได้ด้วยที่จะขายสินค้าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆได้ด้วยคือมันเป็นเหมือนเชิงพาณิชย์มากขึ้นในการทำค่ายมวยครับมันไม่ใช่การทำค่ายมวยแบบต่อยชิงแชมป์เอาเงินรางวัลอย่างเดียวแล้วมันอาจจะเอาไปแล้วในเทรนด์ตอนนี้นะรู้สึกคือถ้าแบบมีนักมวยหน้าตาดีขนาดนี้คือทำคอนเทนต์ลง TikTok ทุกวันเชื่อขายดี100%งั้นเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกหลายเวย์มากเลยในการทำเงินของตัววงค่ายเผด็จศึกเนาะแต่มันอยู่ที่ว่าตัวของพี่เขาจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นแหละโอเคก็ประมาณนี้ครับผมที่อยากจะพูดคุยกันก็อย่างหนึ่งคืออยากจะชมตัวนักแสดงรู้สึกว่าตัวของอินกับเกรซรู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีนะใน EP นี้เราไม่ใช่ EP นี้ถ่ายฉากช่วงเวลาไหนหรือช่วงหลังๆหรือเปล่าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเคมีที่2 คนรู้สึกเข้ากันในดีที่สุดแหละตั้งแต่ดูมาเนี่ย9 EP แล้วว่า EP นี้ค่อนข้างจะเป็นเคมีหรือการแบบมันมีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่า2 คนก่อนนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกโอเคเล่นด้วยกันได้ดีแหละแต่ EP เนี่ยจะเห็นถึงความรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มีกำแพงอะไรบางอย่างแล้วมันเหมือนตัวละครเป็นตัวละครจริงๆเขาเล่นกันได้แบบว่าเป็นตัวละครจนรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่ได้เห็นชัดใน EP นี้นะก็ต้องชมว่าEP นี้โอเคเล่นเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ตัวของรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่มันเป็นดราม่าซีนหลายๆฉากเหมือนกันที่2 คนเล่นแล้วมันเหมือนกับว่ามันดูแบบดีมันดูแบบว่าโอเคมากๆแล้วมันดูไม่ฝืนเท่าไหร่บางทีมันเหมือนกับบางทีมันอาจจะเหมือนกับเป็นการที่เราเล่นตามตัวละครหรือตามบทตอนนั้นแต่อัน EP เนี่ยจะเห็นถึงความเป็นตัวละครตอนจริงๆเยอะหลายฉากมากๆเหมือนกันโดยเฉพาะฉากเหมือนกับเป็นฉากแบบง่ายๆอย่างเช่นเหมือนกับตัวอินเล่นแบบว่าโอบกอดตัวของเกรซบนเตียงแค่นั้นฉากเล็กๆแค่นั้นรู้สึกว่าอินเล่นดีมากๆเลยนะ
รู้สึกว่าอินเนอร์ดีในการที่รู้สึกว่าฉันกำลังห่วงใครบางคนหนึ่งอยู่แล้วก็อยากจะดูแลเขาให้ผ่านเรื่องร้ายๆหรือฝันร้ายนี้ไปได้แล้วว่าจังหวะแบบนี้ดีมากๆก็อยากชมนักแสดงตอนนี้นิดนึงนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้พี่แอมไปก่อนบ๊ายบาย